อุ้ย เรียบร้อย อะไรอะ หัก คันหักอีกแล้ว หักอีกแล้วโพไซดอน เซดอนเหรอ ครับโอ้โอ้ เอาขึ้นมาไม่เป็นไรน้อง โอ้ ได้ไหม ไอ้ผมนายแล้วเนี่ยโอ้แล้วก็ไปบอก เนี่ยคันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฟิร์ส ฮะ คันที่เท่าไหร่แล้วหักเนี่ย บอกนะครับบอก คันที่2ละ เออโอ้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมตักปลาก่อนนะครับเดี๋ยวรอตักปลาก่อนนะ โ